ทำอย่างไรให้รวยในปีคศ1926จอร์จ ซามูเอล เคสันผู้เขียนหนังสือวรรณกรรมชื่อดัง The Richest Man in the Babylon เป็นวรรณกรรมเกี่ยวกับการเงินที่ได้รับความนิยมมากๆเรื่องราวของอากาศชายผู้เคยยากจนสู่เศรษฐีที่ร่ำรวยที่สุดในนครบาบิโลนเนื้อเรื่องเริ่มจากบันเซียชายทำรถลากและคอบบี้มีอาชีพเป็นนักดนตรีทั้งสองคนเนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่สมัยเด็กๆทั้งสองทำงานอย่างหนักหน่วงเพื่อที่จะได้มีฐานะที่ร่ำรวยแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอกครับพวกเขาเนี่ยได้แต่ดันด้นไปหาเพื่อนสนิทในวัยเด็กซึ่งก็คืออากาศนั่นเองเศรษฐีที่รวยที่สุดในนครบาบิโลนและขอคำแนะนำว่าทำยังไงให้รวยอากาศเนี่ยได้เล่าถึง The Five Law of Gold หรือกฎ 5 ข้อสู่ความมั่งคั่งรวมไปถึงการสร้างความมั่งคั่งด้วยการจัดสรรรายได้การลงทุนในสิ่งที่มั่นใจว่าจะสร้างรายได้ให้มากขึ้นกฎข้อแรกคือ Go commit greatly and in increased quantity to any man who will put by not less than 1/10 of his earning to create an estimate for his future and that of his familyหมายถึงเงินทองเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นหากคุณรู้จักวางแผนการใช้เงินเพื่ออนาคตหรือการจ่ายให้ตัวเองก่อนเป็นคำนิยามที่ได้รับความนิยมมากๆจากผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินคือการลงทุนให้ตัวเองหลายคนเนี่ยชอบบ่นว่ามีเงินน้อยสิ้นเดือนนี้เนี่ยแทบจะไม่มีเงินอะไรเหลือเลยหรืองานประจำที่ทำอยู่มันไม่สอดคล้องกับเงินเดือนเอาซะเลยคุณเคยลองประเมินการเรียงลำดับความสำคัญของตัวเองแล้วหรือยังครับคุณอาจจะออกไปทานข้าวนอกบ้านบ่อยๆจนเกินความจำเป็นหรือใช้จ่ายซื้อของที่อยากได้ดังนั้นก่อนที่คุณจะชำระหนี้สินที่ตายตัวของคุณลองตัด 10% ของเงินเดือนออกเพื่อเก็บออมไว้หรือนำไปลงทุนกินกำไรระยะยาวซึ่งหมายถึงการจ่ายเพื่ออนาคตของตัวเองหากคุณทำแบบนี้สม่ำเสมอคุณจะพบว่าเงินที่ลงทุนมีผลกำไรที่งอกเงยครับกฎข้อที่ 2 Go leverage diligently and contently for the white owner who find for it profitable employment multiplying even at the fork of the field หมายถึงเงินทองเนี่ยจะงอกเงยได้หากฉลาดในการลงทุนในเนื้อเรื่องวรรณกรรมอากาศเนี่ยยังพูดถึงการควบคุมการใช้จ่ายและเรียนรู้ความแตกต่างระหว่างสิ่งที่จำเป็นและสิ่งที่ฟุ่มเฟือยหากคุณเข้าใจถึงความแตกต่างและตระหนักถึงค่าใช้จ่ายที่มากขึ้นคุณจะพบว่าเงินออมของคุณเนี่ยเพิ่มขึ้นคุณมองหาการลงทุนที่สร้างผลกำไรที่ดีกว่าเช่นกันและยังมีหลายช่องทางที่สร้างเม็ดเงินให้กับคุณเช่นธุรกิจหุ้นพันธบัตรเป็นต้นครับกฎข้อที่ 3 Go credit to the protection of the cautious owner who invests it under the advice of men with its handlingหมายถึงเงินทองเนี่ยจะคงอยู่ได้หากเจ้าของมีความระมัดระวังและรับฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญแน่นอนว่าคุณทำงานอย่างหนักเพื่อจะมีเงินเก็บที่มากขึ้นคงไม่มีใครอยากใช้จ่ายไปกับสิ่งที่ไร้ประโยชน์แม้กระทั่งเรื่องการลงทุนนั่นเองหากคุณต้องการสร้างผลกำไรคุณอาจจะต้องอาศัยและรับฟังคำแนะนำจากผู้ที่มีประสบการณ์แน่นอนว่าการปรึกษาเรื่องเงินทองกับคนที่มีประสบการณ์เนี่ยอาจจะเป็นดาบสองคมเพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าคุณจะโดนหลอกเสียเงินไปฟรีๆเมื่อไหร่ดังนั้นควรฟังหูไว้หูเพื่อเป็นแนวทางและเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนเหมือนกับนักฟุตบอลที่ต้องมีโค้ชอยู่ข้างสนามเราคือผู้เล่นที่ต้องวิเคราะห์เกมด้วยตัวเองและมีไกด์ไลน์จากโค้ชด้วยเช่นกันกฎข้อที่ 4 Go slipped away from the man who invests it in business or purpose with which he is not familiar or which are not approved by those skilled in it keepหมายถึงคุณควรลงทุนในสิ่งที่รู้และเข้าใจไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะเสียเงินไปโดยใช่เหตุก่อนที่คุณคิดจะลงทุนกับอะไรสิ่งที่ควรเข้าใจที่สุดก็คือคุณกำลังทำอะไรอยู่คุณต้องรู้ทั้งข้อดีและข้อเสียในการลงทุนและเข้าใจกลไกอย่างลึกซึ้งเช่นหากคุณต้องการจะเก็งกำไรด้วยการเล่นหุ้นคุณต้องศึกษาให้เข้าใจถึงปัจจัยที่ทำให้หุ้นผันผวนข้อดีข้อเสียกำหนดระยะการถือหุ้นและอื่นๆอีกหลายปัจจัยเพื่อหลีกเลี่ยงการสูญเสียทุนครับกฎข้อที่ 5 Go feel the man who would fall into impossible earning or who followed the alluring advice of Dexter and scammer or who trusts it to his own inexperience and romantic desire in investment หมายถึงจงหลีกเลี่ยงวิธีลัดสู่ความร่ำรวยที่เป็นไปไม่ได้และจงระวังนักต้มตุ๋นผู้ไร้ประสบการณ์หรือผู้ที่แสวงหาผลประโยชน์จากตัวคุณ
จนมาถึงข้อสุดท้ายตัวละครเอกอย่างอากาศยังขยายความข้อนี้กับเพื่อนๆให้ฟังว่าไม่ควรหวังพึ่งหนทางรวยด้วยวิธีลัดซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ที่จะรวยได้ง่ายๆเช่นการเล่นพนันนักพนันหลายคนเนี่ยมีจุดมุ่งหมายที่ต้องการรวยเร็วๆจากการเล่นเกมเสี่ยงทายที่ต้องอาศัยโชคช่วยซึ่งน้อยนักที่จะแจ็คพอตแตกบางคนเนี่ยถึงขั้นผีพนันเข้าสิงเลยก็ว่าได้ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงวิธีและระมัดระวังในการลงทุนด้วยครับและนี่ก็เป็นกฎ 5 ข้อของอากาศในเรื่องทำอย่างไรให้รวยนะครับกฎ 5 ข้อของอากาศนี้เนี่ยลองปรับนำไปใช้ดูนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยกฎ 5 ข้อของอากาศผมว่ามันดีมากๆเลยและสามารถนำมาปรับใช้กับยุคนี้ได้นะครับ